โรงเรียนบ้านต่งต้นยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านต่งต้นตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลโนนสะอาด อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพู เขต 1 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เขตพื้นที่บริการ 1 หมู่บ้าน คือบ้านต่งต้นหมู่ที่ 7 Welcome to my lovely school. Its name is Bantengtong School. Directed by Mrs. Wiraphon Kunphai. My school is in Nosat Subdistrict, Sibulang District, Barampu Province. There are about 49 students and 7 teachers. There are 2 buildings in my school. Let's go to see. This is our library. And the Pathum 5 and 6. Hi, my lovely friend. Hi. This is an activity area for doing many activities. This is my canteen. This is our happy toilet. It's so clean. This is building 2. Hi, cute student. Although it's a small school, but there are a lot of tea. Come with me to see them. Let's go. Kapoo, did it check in point? This is my small vegetable pot. Although my school is very first class safety school. My lovely school, Bantengtong School. Thank you very much. ตอนที่ 1 ด้านกายภาพดี องค์ประกอบที่ 1 ภูมิทัศน์ภายในสถานศึกษา 1. สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน รั้วป้ายชื่อโรงเรียน บริเวณประตูทางเข้าโรงเรียน ถนนทางเดินภายในบริเวณโรงเรียน มีป้ายจราจร ป้ายบอกทิศทาง แผนผังอาคารเรียน ป้ายประชาสัมพันธ์ สวนหย่อม ไม้ดอก ไม้ประดับเสาธง พื้นธง สนามกีฬา หรือสนามเด็กเล่น บริเวณภายในโดยรอบโรงเรียนมีต้นไม้ยืนต้น ที่จอดรถ อาคารเรียน อาคารอเนกประสงค์ อาคารหอประชุม อาคารโรงฝึกงาน หรืออาคารโรงอาหารสุขาดี มีความสุขตามเกณฑ์ จุดล้างมือหรือป้ายประชาสัมพันธ์การป้องกันโรค 2. สภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน โต๊ะ เก้าอี้ ครูและนักเรียน มุมประสบการณ์ หรือมุมความรู้ ป้ายนิเทศ สื่อวัสดุอุปกรณ์ ความรู้ต่างๆ การจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ สื่อการสอน องค์ประกอบที่ 2 แหล่งเรียนรู้ 1. แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนห้องสมุด มุมอ่านหนังสือห้องพยาบาล ห้องปฏิบัติการ มุมฝึกประสบการณ์วิทยาศาสตร์ ภาษาต่างประเทศ ศูนย์สื่อการเรียนการสอน ฐานการเรียนรู้ แหล่งฝึกประสบการณ์ ห้องฝึกประสบการณ์งาน อาชีพ การเรียนรู้ตลอด ลานธรรม ลานกิจกรรม ลานกีฬา ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน สวนหย่อม สวนสมุนไพร แปลงเกษตร 2. แหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียน จัดทำทะเบียนแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นอย่างเป็นระบบ จัดทำทะเบียนภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างเป็นระบบ มีสถิติการเข้ารับบริการ โรงเรียนมีการนำเสนอหรือประชาสัมพันธ์การใช้แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นในรูปแบบเอกสาร สารสนเทศ วารสาร หรือสังคมออนไลน์ องค์ประกอบที่ 3 ด้านความปลอดภัย 1. ความปลอดภัย โรงเรียนมีแผน แนวนโยบาย คู่มือมาตรการป้องกันความปลอดภัยในสถานศึกษาตามมาตรฐาน โรงเรียนติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิง โรงเรียนมีระบบป้องกันภัยจากไฟฟ้า การจัดระบบทางเดินเท้าทางรถ ป้ายจราจร กำหนดจุดหรือสถานที่ในการรับส่งผู้เรียน กำหนดจุดรวมพล เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มาตรการรักษาความปลอดภัย การเฝ้าระวัง การป้องกัน ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุกิจกรรม การดำเนินงานที่เป็นการส่งเสริมและพัฒนา ผู้เรียนในด้านความปลอดภัยจากโลกไซเบอร์ อินเทอร์เน็ต สื่อทางอิเล็กทรอนิกส์ โรงเรียนมีกิจกรรมเสริมสร้างความสามัคคี ปรองดอง ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่แสดงการอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัย ตอนที่ 2 ด้านคุณภาพสูง องค์ประกอบที่ 1 ด้านผู้เรียน 1. ผู้เรียนเป็นคนจิตใจดี ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลาง ระดับคุณภาพดีเยี่ยม พ
ผู้เรียนรู้จักกาลเทศะ มีมารยาท สำนึกรักสิ่งแวดล้อม ผู้เรียนรักถิ่นฐานบ้านเกิด รักความเป็นไทย รักวัฒนธรรมและพื้นถิ่นของตน เห็นคุณค่าภูมิปัญญาท้องถิ่น ผู้เรียนเป็นผู้มัธยัสถ์รู้จักอดออมดำรงชีวิตด้วยความพอเพียง ผู้เรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรมเป็นพลเมืองที่ดี และร่วมกิจกรรมสังคม 2. ผู้เรียนเป็นคนมีปัญญาดี ผู้เรียนมีผลสำเร็จทางการเรียนในระดับชาติโอเนตสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา ผู้เรียนมีผลสำเร็จ RT ผู้เรียนมีผลสำเร็จ NT ผู้เรียนมีผลสอบเซอร์ นักเรียนมีผลงานรางวัล ทักษะพื้นฐานในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำรงชีวิตตามความเหมาะสมของวัยฐานะ และสังคมที่ดำรงอยู่นักเรียนป. 1. มีผลกิจกรรมท้าพิสูจน์ อ่านออก 100% ผู้เรียนมีทักษะอาชีพ 3. ผู้เรียนมีสุขภาพดี โรงเรียนมีกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่ผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีจิตใจเป็นสุข คิดดี มองโลกในแง่ดี มีสติ มีสุขภาวะที่ดี มีร่างกายแข็งแรง มีพัฒนาการตามวัย มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ มีคุณภาพชีวิตที่ดี ปลอดภัย ได้รับการส่งเสริมอย่างดี องค์ประกอบที่ 2 ด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้ 1. การจัดกระบวนการเรียนรู้ โรงเรียนจัดการเรียนการสอนเน้นการพัฒนาศักยภาพการคิด การแก้ปัญหา และการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ จัดการเรียนการสอนที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดระบบการเรียนรู้และสร้างองค์ความรู้โดยมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันในรูปแบบของความร่วมมือมากกว่าการแข่งขัน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้สูงสุด รูปแบบการจัดการเรียนการสอนเป็นกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนบูรณาการข้อมูล ข่าวสาร สารสนเทศ สู่ทักษะการคิดวิเคราะห์และประเมิน ผู้เรียนได้เรียนรู้ความรับผิดชอบร่วมกันมีวินัยในการทำงานและการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ มีการสร้างองค์ความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์และการสรุปทบทวนของผู้เรียน ผู้สอนมีการดำเนินกิจกรรมที่เป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้ปฏิบัติด้วยตนเอง ผู้สอนจัดกิจกรรมเน้นให้ผู้เรียนได้ใช้ความคิดของตนเองอย่างมีเหตุมีผลมีโอกาสร่วมอภิปรายและนำเสนอผลงาน องค์ประกอบที่ 3 ด้านการบริหารจัดการ 1. การบริหารงานวิชาการ มีการจัดทำประเมินผลการใช้ ปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีระเบียบการวัดและประเมินผลของสถานศึกษา มีการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษา มีการดำเนินการตาม PA ของผู้บริหารและครู มีการวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้บริหารและครู 2. การบริหารงานงบประมาณ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี เสนองบประมาณ การจัดตั้งเสนอของงบประมาณการเบิกจ่ายการอนุมัติงบประมาณ การจัดทำบัญชีหน่วยงานย่อยเป็นปัจจุบัน การระดมทรัพยากรการจัดหาทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา การตรวจสอบติดตามประเมินผล รายงานผลการใช้เงินและผลการดำเนินงาน 3. การบริหารงานบุคคล มีการเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีกิจกรรมส่งเสริมวินัยและการรักษาวินัย มีคำสั่งมอบหมายงานให้บุคลากรปฏิบัติ หน้าที่ที่เป็นระบบ ตรวจสอบได้ 4. การบริหารงานทั่วไป มีการดำเนินงานธุรการที่เป็นระบบรวดเร็ว และเป็นปัจจุบันตามกำหนดเวลาการจัดการข้อมูลสารสนเทศที่เป็นระบบ การประชาสัมพันธ์งานการศึกษาการส่งเสริมกิจการนักเรียนและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การให้ความร่วมมือการประสานงานกับหน่วยงานอื่นหรือองค์กรภายนอก การดำเนินงานตามนโยบาย Zero Drop Out ไม่ได้คิดอะไรแท็กชื่อไปในทุกสตอรี่แค่อยากให้เธอรู้ว่าฉันไม่แฮปปี้อยากจะฆ่ามุยฉันได้เลยก็เอาเดถ้าฉันฆ่ามุยกลับก็ยังมา crazy เลิกกันแล้วรักก่อนนะเอง นักเรียนโรงเรียนบ้านตงต้นในภาคนี้มีคุณภาพสูงผู้เรียนเป็นคนฉลาดเย้ ขอขอบคุณค่ะ